สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้ววันนี้นะครับพบกับผม TheJeeMonster ครับน่าจะเป็น EP แรกเลยที่เราวัดนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปทัวร์จังหวัดบุรีรัมย์กันนะครับพาคุณผู้ชมนะครับไปดูบรรยากาศกันนะครับแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตื่นเต้นตื่นตากันยังไงก็ไปชมกันเลยครับแกแคมป์ที่พักใครว่าแบบนี้ต้องตัดจังหวะมั้งเยอะมากคนขับผมโอ้โหไหนสุดพูดอะไรของเราเนี่ยเฮ้ยเขามายืนเสียงนี้ได้กันได้ปะมีแต่เสียงรถเลยนะตอนนี้นะฮะก็เข้ามาในงานแล้วนะครับที่จอดยากกันนะครับมาเล่นดูใกล้ๆสวยมากครับเสียงรถใช่ไหมตอนนี้ก็หาที่จอดกันอยู่นะครับหายังไม่เจอเลยนี่ก็จอดได้ยกโดยของเดินไปจอดเดินลงนั่งในชนเลยบุรีรัมย์คัสเซิลนะครับตอนนี้นะฮะก็ได้ที่จอดรถกันที่เรียบร้อยนะครับกว่าจะหาได้เจอสักทีนะครับลงกันดีกว่ายาวๆเลยไกลเลยครับบัดเดินไปถึงนะครับแดดก็ร้อนด้วยนะฮะเดี๋ยวพักเราจะเข้าไปในงานกันนะครับแล้วก็จะได้ไปเห็นบรรยากาศอะไรกันได้ยินเสียงไหมครับตอนนี้นี่แบบได้ยินเสียงรถดังกัน
มากเลยนะครับผมอยากจะเข้าไปข้างในกันเลยเดี๋ยวรอพี่สาวกับเปิดก่อนนะครับตอนนั้นโอ้เสียงดังมากครับน่าตื่นเต้นมากเลยครับตอนนี้กำลังเดินไปที่สนามนะครับเวลาที่ร้อนเหลือเกินร้อนมากๆนะร้อนสุดๆสมาชิกกันได้มากัน4 คนนะครับเราจะขึ้นรถโอ้โหถ้าจะเดินคงไม่ไหวนะครับรถไถงานนี้งานเนี่ยเฮ้ยโกโปรว่ะเฮ้ยจ๋าไปจองมาจ๋าตอนนี้นะมีงานโกโปรด้วยนะครับเราก็แวะไปหาดูงานโกโปรกันสักหน่อยนะครับผมโกโปรนะครับเนี่ยรถเขาก็สวยเนี่ยในประเทศไทยตอนนี้ฮะโกโปร8ตัวเดียวในประเทศไทยตอนนี้มีตัวแรกที่เข้ามาเฮ้ยตัวแรกตัวอื่นยังไม่มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวอ๋อจองอะไรปะแรกเลยพี่ของประเทศเทรนนิ่งเวิร์กช็อปโกโปร8
นี้นะฮะกับพิออเดอร์โกโปร8กันนะครับน่ารักมากครับ ผ่อนหรือรุ่นเต็มครับผ่อนก็ได้10 เดือนแล้วพี่ผ่อนก็ได้10 เดือนเลยนะ ขอบคุณนะครับเจ๊จ๋าผู้อุปถัมภ์โกโปร8ครั้งนี้นะครับ ใช่ มีอยู่2ปุ่มมันใช้งานง่ายส่วนมากจะใช้จอทัชสกรีนเอานะครับ ขอยัง คุณจะไม่รู้สึกร้อนนะคะโกโปของเรานี้แจกเสื้อแบบนี้นะคะ ดียังไง1คุณใส่แล้วสวยค่ะคุณใส่แล้วหล่อคุณใส่แล้วรวยอย่างแน่นอนค่ะเรามีแจกร่มของเรานะคะหน้าตาแบบนี้เลยคุณคนสวยออกมาเลยค่ะมันเร็วกว่าแรงค่ะร่มของเราอันนี้นะคะ กันแดดค่ะกันแดดกันฝนก็คือดูสิคะถือปุ๊บดีค่ะ 现在妈妈 โอ้ยคัสปิ ，Hello, yes. เอาไปดูมอง ตอนนี้นะครับเราก็ได้พิออเดอร์โกโปร8เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ของน่าจะได้ประมาณวันที่สิ้นเดือนนะของได้ประมาณสิ้นเดือนนะครับโกโปร8นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาปิดคลิปแล้วนะครับ หลังจากไปเที่ยวบุรีรัมย์มานะครับบอกได้เลยว่าโคตรเหนื่อยนะครับ ก็อีพีแรกก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับคลิป EP หน้านะครับแล้วเจอกัน